ดี๋ยวมาดูวิธีการทำกันครับและอีกอันหนึ่งหัวไชเท้าครับ Radish หัวไชเท้าครับหั่นให้เป็นอย่างนี้ค่ะแล้วก็หั่นให้ดูเป็นอย่างนี้นะก็มาหั่นข้างบนให้เป็นอย่างนี้นะให้เป็นอย่างนี้นะครับแล้วก็ไปใส่ในจานแล้วก็มาหั่นเหมือนเดิมนะต่อไปมาหั่นต้นหอมกันนะครับโอ้โหหั่นแบบนี้นะครับมันรวมๆกันให้เป็นอย่างนี้นะแล้วก็หั่นแล้วก็มาใส่กับในจานดึงต่อไปหั่นเต้าหู้แข็งครับน้ำออกที่มีน้ำนะแล้วก็ใส่เอาออกมาแล้วก็หั่นนี่ค่ะมาหั่นแนวนอนแล้วก็มาหั่นแนวตั้นค่ะเป็นชิ้นๆค่ะแล้วก็มาใส่เหมือนเดิมค่ะต่อไปจะเป็นหมูค่ะมาหั่นหมูที่เป็นหมูสามชั้นแนวนอนก่อนเป็นชิ้นเล็ก
หัวและท้องออก เ
มันยา น้ำมันยาแหละเอาไม่ออก เดี๋ยวใส่ต้นหอมลงไปในหม้อค่ะเดี๋ยวมาชิมดูว่ารสชาติจะเป็นยังไงค่ะชิมเอาไว้ เสร็จแล้วครับเดี๋ยวมาชิมกันเลย